สวัสดีค่ะวันนี้มีขนมกล้วยอบง่ายๆมาฝากกันค่ะสูตรนี้มีส่วนผสมแค่2อย่างนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะคอนเซปต์ช่องนี้คืออะไรยากๆเราไม่ทำนะคะเราทำอะไรง่ายๆเนาะวันนี้เป้ก็จะใช้กล้วยหอมนะคะยิ่งกล้วยสุกเท่าไรขนมเราก็จะยิ่งหวานเท่านั้นนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าเมเปิลไซรัปเลยนะคะเราจะไม่ใช้สารให้ความหวานใดๆเลยค่ะเราจะใช้กล้วยหอมประมาณ1ลูกนะคะแล้วเราก็จะบดกล้วยหอมให้ละเอียดค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเนยถั่วเนี่ยเป้แนะนำให้ใช้เนยถั่วนะคะเพราะว่ารสชาติของขนมเนี่ยจะออกมาดีมากแต่วันนี้เนยถั่วของเป้หมดนะคะเนยอัลมอนด์ก็หมดเป้ก็เลยใช้เนยที่ทำมาจากเมล็ดทานตะวันกับเมล็ดแฮมผสมกันนะคะถ้าเนยถั่วของเพื่อนๆเนี่ยมีน้ำมันลอยแบบนี้ให้เทน้ำมันออกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราตักน้ำมันไปด้วยเนี่ยส่วนผสมของเราเนี่ยก็จะเหลวเกินไปนะคะเราก็จะตักเอาเฉพาะเนยถั่วนะคะเพราะสูตรนี้มีส่วนผสมแค่2อย่างเองค่ะเราไม่ได้ใช้แป้งด้วยจากนั้นเราก็จะใส่เนยถั่วลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะคนทุกอย่างนะคะจะผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะจากนั้นเป้ก็จะเปลี่ยนมาใช้ไม้พายนะคะก็จะผสมง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะตรงไหนที่ยังเป็นก้อนหรือว่าเป็นชิ้นของกล้วยอยู่เราก็พยายามบี้ให้เขาเข้ากันกับเนยถั่วนะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะคะส่วนผสมเนี่ยก็จะเหลวมากแบบนี้นะคะเราก็จะไม่สามารถตักเป็นก้อนคุกกี้ได้ใช่ไหมคะเราก็จะนำส่วนผสมตรงนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องใช้พลาสติกแรปอาหารแรปข้างบนนะคะให้เอาทั้งหมดนี้ไปแช่ในช่องแข็งเลยนะคะในวิดีโอเป้แช่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะส่วนผสมของเราก็จะแข็งขึ้นแบบนี้นะคะพอกดตัวลงไปเขาก็จะเฟิร์มขึ้นแข็งขึ้นนะคะ ระหว่างเนี้ยให้เพื่อนๆรีบตักเลยนะคะให้ใช้ที่ตักไอศครีมหรือที่ตักคุกกี้ก็ได้นะคะใครไม่มีก็ให้ใช้ช้อนนะคะตักขึ้นตามขนาดที่เราชอบนะคะขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆรีบทำนะคะเพราะว่าหลังจากที่เรานำส่วนผสมออกมาจากช่องแข็งแล้วเนี่ยส่วนผสมเขาก็จะละลายเร็วมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มนิ่มนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็ให้รีบตักวางบนถาดเลยนะคะระหว่างนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยวอร์มเตาอบก่อนนะคะจะได้ไม่เสียเวลารอเนาะ สูตรนี้ง่ายจริงๆค่ะแค่เพื่อนๆมีเนยถั่วติดบ้านเอาไว้แล้วก็หาซื้อกล้วยหอมตามท้องตลาดนะคะเท่านี้เราก็ได้ขนมคลีนทานเล่นที่บ้านแล้วนะคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรวีแกนนะคะแล้วก็ไม่ใส่แป้งไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมเนยน้ำมันน้ำตาลหรือว่าสารให้ความหวานใดๆนะคะความหวานของเราก็คือมาจากกล้วยล้วนๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดหน้าขนมลงเล็กน้อยนะคะ ถ้าขนมติดมือเนี่ยก็เอามือชุบน้ำได้นะคะ ดูอย่างเงี้ยอาจจะไม่สวยเพราะว่าเขาอาจจะละลายนะคะ แต่พอเวลาเราอบเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะพองตัวออกมารูปร่างก็จะดูน่ากินกว่านะคะ จากนั้นก็อบประมาณ 18-20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็นำออกมาวางแล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยนะคะ เท่านี้เราก็ได้ขนมกล้วยอบง่ายๆส่วนผสม2อย่างแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานขนมคลีนเนาะก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ง่ายจริงๆค่ะแค่มีเนยถั่วติดบ้านนะคะแล้วก็กล้วยหอมสัก1ลูกเนี่ยเราก็ทำขนมคลีนง่ายๆแล้วนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเพื่อนๆมีเนยถั่วเนี่ยแนะนำให้ใช้เนยถั่วจะดีที่สุดนะคะลองลงมาก็เนยแอลมอนด์นะคะแต่วันนี้เป้ไม่มีก็เลยใช้เนยที่ทำจากเมล็ดทานตะวันแทนนะคะเนยถั่วเนี่ยเป็นอะไรที่กลิ่นเขาจะหอมกว่านะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ